หลังจากได้ลองชิมลางเข้าแข่งเกมแจมครั้งแรกไปเมื่อเดือนก่อนคราวนี้เราได้เข้าร่วมหนึ่งในเกมแจมที่ดังที่สุดอย่าง Breaky Game Jam ที่ในรอบนี้มาพร้อมกับธีม Nothing Can Go Wrong วิดีโอนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์การเข้าร่วมเกมแจมรวมถึงการใช้ GP Studio โปรแกรมสร้างเกมบอร์ดเป็นครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพลย์กราวน์นะคะหลังจากเข้าเกมแจมครั้งแรกเราก็ตั้งใจจะเข้าร่วมเกมแจมทุกๆเดือนถ้าทำได้โดยในเดือนกุมภาพันธ์เราตัดสินใจเข้าร่วม Breaky Game Jam ซึ่งเป็นเกมแจมของหนึ่งในผู้พัฒนาและยูทูบเบอร์ชื่อดังซึ่งปกติแล้วจะมีระยะเวลา7วันแต่เนื่องจากเราติดธุระเราเลยมีเวลาทำจริงๆประมาณ3วันนะคะหลังจากใช้โปรแกรม Scratch ในคราวก่อนเราอยากลองใช้โปรแกรมใหม่โดยเราเลือกใช้ GP Studio โปรแกรมสร้างเกมบอยเพราะ 1. โปรแกรมนี้ไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ด 2. โปรแกรมนี้มีหน้าตาแบบเกมบอยซึ่งสามารถทำให้เราทำพิกเซลอาร์ตที่เราชอบได้และ 3. โปรแกรมนี้ฟรีและสามารถทำเกมบอยลงเครื่องเกมบอยจริงๆหรือทำเป็นเกมเล่นบนเบราว์เซอร์ก็ได้นะคะเนื่องจากเราไม่เคยใช้โปรแกรมมาก่อนถ้าไปยังเว็บไซต์ของ GB Studio เองเขาจะมีข้อมูลอธิบายฟังก์ชันทุกอย่างในเกมแบบละเอียดมากๆเลยนะคะนอกจากนี้เราเรียนการใช้โปรแกรมจาก YouTube รวมไปถึงทดลองเองในโปรแกรมซึ่งในโปรแกรมเองจะมีไฟล์ตัวอย่างให้เราลองเล่นและศึกษาโค้ดเช่นเปิดเกมมาเราก็จะเจอเกมแพลตฟอร์มเอาไว้สู้กับเทอร์นิปหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่หมู่บ้านซึ่งสามารถทำภารกิจได้ตามสไตล์เกม RPG รวมไปถึงเกมยิงในอวกาศด้วยนะคะ เมื่อเกมแจมประกาศธีม Nothing Can Go Wrong เราก็นึกถึง Murphy Law หรือกฎของ Murphy ซึ่งกล่าวว่าอะไรที่สามารถผิดพลาดได้มันจะผิดพลาด ซึ่งในกฎยอดฮิตที่หลายๆคนอาจเคยได้ยินก็คือเวลาขนมปังตกพื้นขนมปังจะเอาหน้าที่ทาเนยตกใส่พื้นเสมอ เราเลยจะใช้กฎ Murphy ข้อนี้เป็นเนื้อเรื่องของเกม โดยพ่อมดชื่อ Murphy ทำขนมปังหล่นพื้นและเขาต้องออกเดินทางไปซื้อเนยที่ร้านค้าและต้องเดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยกอบลินและสู้กับกอบลินที่ฟาร์มของชาวไร่ด้วย ก่อนอื่นเลยเราต้องทำพิกเซลอาร์ตให้กับเกมแต่เนื่องจากเป็นเกมบอยดังนั้นจะมีการกำหนดพาเลตสีที่ใช้ได้โดยตัวละครจะใช้ได้เพียง3สีส่วนสีเขียวที่สีจะแทนที่การโปร่งแสงส่วนฉากหลังจะใช้ได้4สีนะคะดังนั้นการวาดตัวละครเราจำเป็นต้องมีการวางแผนการใช้สีดีๆในส่วนของ Pixel Art เราใช้โปรแกรม Piscale ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีออนไลน์แล้วก็สามารถอัปโหลดพาเลตสีใส่ในเว็บแล้วค่อยๆวาดได้เลยนะคะ ในส่วนของฉากหลังนอกจากข้อบังคับเรื่องสีแล้วจะมีข้อกำหนดด้วยว่าเราสามารถใช้ทายขนาด8คูณ8ได้มากแค่ไหนดังนั้นเราจะไปต้องใช้ทายซ้ำๆกันในการทำฉากหลังเพื่อไม่ให้เกินกำหนดเพราะเครื่องเกมบอลมีพื้นที่จำกัดนะคะในส่วนของฉากหลังเราทำใน Piscale ก่อนจากนั้นเราก็ใช้โปรแกรมที่เราโหลดมาฟรีชื่อทายในการจัดทายต่างๆให้เป็นฉากหลังนะคะ สำหรับหลายคนที่สงสัยว่าทำไมไฟล์ตัวอย่างถึงมีมากกว่าสีเขียว ความจริงแล้วสไปซ์ในเกมทั้งหมดจะต้องเริ่มจากสีเขียวที่กำหนดก่อน จากนั้นในโปรแกรม GB Studio จะมี Multi Color Mode ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆ4สีได้นะคะ เมื่อทำเสร็จคร่าวๆแล้วเราก็ลองเอาไปใส่ในเกมและลองเล่นเกมแพลตฟอร์มดูแต่จะพบปัญหาเรื่องความสูงกับระยะในการกระโดดของตัวละครดังนั้นเราจำเป็นต้องแก้ฉากหลังเพื่อให้ตัวละครกระโดดไปยังปลายทางได้โดยไม่ยากหรือง่ายเกินไปนะคะ สำหรับเราแล้ว GB Studio ค่อนข้างใช้ง่ายเพราะเราสามารถเสิร์ชหาสคริปต์และทำเกมได้อย่างง่ายดายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสามารถเลือกลักษณะของเกมเช่นถ้าเราเลือกแพลตฟอร์มเมอร์ตัวละครจะมาพร้อมกับการกระโดดรวมถึงแรงโน้มถ่วงหรือถ้าเราเลือกชูตเดมอัพตัวละครจะเลื่อนไปทางขวาเองโดยอัตโนมัติโดยที่ผู้เล่นแค่เคลื่อนขึ้นลงและยิงเท่านั้นสิ่งที่เราว่ายากคือการตั้งค่ากอบลินเช่นในแพลตฟอร์มเมอร์ถ้าเราชนกอบลินจากข้างบนกอบลินจะตายแต่ถ้าชนจากมุมอื่นเราจะตาย ส่วนในชุดเดมอัพถ้ากดลินชนเราจะตายแต่ถ้ากดลินชนลูกไฟเขาเลยจะตายซึ่งเราต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับการตั้งค่ามากพอสมควรเมื่อทำเกมจบเราต้องใส่เพลงแบ็กกราวด์และเอฟเฟกต์ตอนสู้กันเราได้ไฟล์เพลงและเอฟเฟกต์ฟรีมาจากคุณ Tip Top Tomcat ในเว็บ itch.io ซึ่งเราว่าเข้ากับเกมได้ดีเลยนะคะ สุดท้ายเราก็ import ไฟล์ออกมาเป็นเกมบนเบราว์เซอร์และอัปโหลดขึ้น itch.io คราวนี้เรามีเวลาเหลือมากกว่า1 ชั่วโมงเลยไม่รีบร้อนมากเท่ากับเกมแจมคราวที่แล้ว
โดยเกมแจมนี้จะให้เวลาโหวต2 สัปดาห์ฟีดแบ็กที่เราได้ส่วนใหญ่คือทุกคนชอบพิกเซลอาร์ตของเราแต่ผู้เล่นบางส่วนเจอบั๊กที่ด่านกอบลินคิงจึงไม่สามารถเอาชนะและไปถึงตอนจบเกมได้อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถหาสาเหตุว่าบั๊กนี้เกิดจากอะไรหรือแก้ไขยังไงเราก็เลยต้องปล่อยไปนะคะหลังจากการโหวต2 สัปดาห์เกมแจมนี้เราได้อันดับ684จากผู้ส่ง 2,140 งานซึ่งเราว่าไม่แย่เลยนะคะโดยเราได้คะแนนสูงสุดในหมวดวิชวลหรือภาพในอันดับที่ 413 ซึ่งเราก็ดีใจมากเพราะเราชอบพิกเซลอาร์ตที่เราวาดในครั้งนี้มากๆในส่วนของเกมเพลย์กับ Innovation หรือนวัตกรรมเราได้คะแนนไม่สูงมากแต่ก็เข้าใจได้เนื่องจากเกมมีบั๊กในด่านสุดท้ายและตัวเกมไม่ได้มีเมคานิกที่หวือหวาอะไรนะคะสุดท้ายแล้วเรารู้สึกสนุกกับเกมแจมในครั้งนี้เป็นอย่างมากเพราะเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆทั้งการใช้โปรแกรมใหม่อย่าง GB Studio รวมไปถึงการวาดพิกเซลอาร์ตที่มีข้อจำกัดในการใช้สีแค่4 สีรวมไปถึงการทำทายเพื่อนำมาประกอบเป็นฉากด้วยโปรแกรมที่ไม่เคยใช้มาก่อนอย่าง Pixel และ Tile ด้วยนะคะเกมในครั้งนี้มีบั๊กค่อนข้างใหญ่ซึ่งตอนเราเทสเองเราไม่เจอบั๊กนี้ดังนั้นในครั้งหน้าเราจะต้องเทสให้ดีกว่านี้รวมทั้งนำฟีดแบ็กที่หลายๆคนคอมเมนต์ไปปรับปรุงสำหรับเกมในอนาคตใครที่สนใจลองเล่นเกมนี้ก็สามารถกดลิงก์ itch.io ที่เราแปะไว้ด้านล่างได้เลยนะคะยังไงก็ขอบคุณที่ชมวิดีโอในครั้งนี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย